ผลแสบพอแสบแล้วแต่เฮ็ดแล้วก็เดี๋ยวจะผู้กินนะ แต่ จิ ถ้าผู้สิกินตัดสินใจเองนะคะ เราไม่กินเด้อพิจารณาเองจริง แล้วแต่คนจะกินพิจารณาเองเด้อค่ะเด้อแต่เนี่ยมันคือหน่อยโอ้ยบ่หน่อยแล้วนั่นอันกินแล้วผัวเองแยกห้องนอนเลยนี่ผู้ยังดอกท่านอาจารย์กิน อยู่คนละห้องอยู่แล้ว คนละห้องอยู่แล้วเป็นหยังดอกมันบ่พอเด้อพี่เกลือยัดเข่าอีหลาอาจารย์แน่ใจนะว่ามันเนื้อแล้วจะตัวเด้ แล้วใส่แกงนัวไปแล้ว กระเทียมใส่นี่บ่ ยังก็จะใส่เป็นกำลังตักอยู่เนี่ย ยัดเขาโลดยัดให้มันเต็ม อ้าว สตาร์ทเลยแล้วสตาร์ทเลย บ่แล้วคุณจะเป็นพี่ปอบต้นเลยเต็มมัดหยัดเลยเนาะเต็มมัดหยัดเลยนี่ ยัดให้เขา มันบ่ลงแล้วแม่บ่ไหลออก มันน้ำมันไหลออก พอดีเดี๋ยวน้ำมันจะลดออกสุดยอดเลยค่ะอาจารย์ สุดยอด นะพี่ต้อย